วัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Studio Logic รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับคือ Numa Compact SE และ Numa Compact X SE นะครับซึ่งก็เป็นรุ่นที่พัฒนาต่อมาจากรุ่นเก่า Numa Compact 2 ก็เป็น Synthesizer ที่ได้รับการนิยมมากในช่วงก่อนหน้านี้นะครับสำหรับเครื่องนี้เนี่ยเป็นเครื่องที่มี88คีย์แต่มีน้ำหนักเพียงแค่7กิโลทำให้เราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายนำไปแสดงได้สะดวกมากครับอีกทั้งมันมาพร้อมกับลำโพงซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ย Synthesizer Professional เรามักจะไม่มีลำโพงไว้สำหรับซ้อมครับอันนี้เราก็สามารถที่จะแบบเหมือนกับตั้งเปิดเครื่องแล้วซ้อมที่บ้านได้เลยครับทีนี้เครื่องนี้เนี่ยเป็นคีย์บอร์ดที่อเนกประสงค์มากๆเพราะว่ามันมาพร้อมกับเสียงเปียโนและเสียงแคตตากรีอื่นๆว่าจะเป็น Electric Piano กีตาร์ซินธิไซเซอร์หรือแม้กระทั่งพวกเสียงเครื่องสายนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะใช้ซ้อมเรเปอร์ทัวร์เพลงเปียโนทั่วไปหรือใช้ในการแสดงบนเวทีในลักษณะเสียงแบบเสียงซินธิไซเซอร์หรือเสียงอะไรต่างๆได้อีกทั้งสามารถอัดเป็นข้อมูลมิดีได้ด้วยครับ Numa Compact X SEและ Numa Compact SE อยู่ตรงนี้นะครับซึ่ง2รุ่นนี้เนี่ยมันจะมีความต่างกันคือแค่ตรงแผงนี้เลยครับเราจะเห็นว่าแผงนี้เนี่ยก็คือ drawbar นะครับซึ่งแผงเนี้ย drawbar จะใช้สำหรับปรับเสียง overtone ของออร์แกนแล้วก็เราสามารถที่จะเลือกเอฟเฟกต์ต่างๆสำหรับออร์แกนได้ครับแล้วก็สามารถที่จะเป็นแผงคอนโทรลของซินครับไม่ว่าจะเป็นพวก cut off resonance attack decay release LFO amplitude แล้วก็การปรับ portamento การปรับ mono หรือ poly หรือว่าการปรับ articulation ของ portamento นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีแค่ในรุ่นของ XSE นะครับในรุ่นของ SE เราจะไม่ได้มีส่วนนี้ให้ครับผมคิดว่าสำหรับคนที่ specialize ในเรื่องของเสียงออร์แกนต้องการให้มี drawbar หรือว่าอยากที่จะปรับรายละเอียดซินเยอะๆเนี่ยผมว่าควรที่จะซื้อ XSE เพราะมันจะตอบโจทย์เพราะมันมีแผงนี้ให้ครับแต่ว่าสำหรับคนที่หลักๆใช้เสียงเปียโนหรือว่าใช้เสียงพวก electric piano เนี่ยจริงๆแล้วแค่ SE ก็ตอบโจทย์เราเหมือนกันครับซึ่งรายละเอียดการใช้พาร์ทนี้นะครับเดี๋ยวสามารถดูต่อได้ในวิดีโอครับเดี๋ยวจะมีการอธิบายวิธีการใช้ครับโอเคเราจะมาพูดถึงรายละเอียดของเครื่องนี้กันนิดนึงนะครับก็สำหรับในริมคีย์บอร์ดเนี่ยแน่นอนครับมัน88คีย์ทีนี้รุ่นของคีย์เนี่ยเราเรียกว่า FATA TP9 นะครับซึ่งเป็น Semi Weight Action Semi Weight ก็คือมันจะมีความตึงระดับหนึ่งแต่ว่ามันจะอยู่ตรงกลางระหว่างคีย์บอร์ดที่เป็น Full Hammer Action กับคีย์บอร์ด60กว่าคีย์ที่มันเบาๆครับด้วยความที่เครื่องนี้มันเป็น Semi Weight นะครับมันเลยทำให้เราสามารถที่จะเล่นเป็นทั้งในบริบทของเปียโนหรือในบริบทของโซโล่เสียงซินได้สะดวกทั้งคู่ครับความพิเศษของมันเนี่ยมันมาพร้อมกับ After Touch ครับซึ่ง After Touch คือการที่เรากดโน้ตลงไปแล้วเราสามารถที่จะกดลงไปทริกเกอร์อะไรด้านใต้คีย์อีกทีหนึ่งได้ครับแล้วก็คีย์อันนี้นะครับก็จะมาในสีใหม่คือสีไอวอรี่ครับก็จะเป็นสีที่ขาวแต่ว่าผสมครีมจะให้ความรู้สึกวินเทจนิดนึงครับถ้าเทียบกับคีย์อันเก่าเนี่ยก็จะเป็นสีขาวล้วนความรู้สึกที่ผมลองเทียบกับรุ่นเก่านะครับคือผมรู้สึกว่าคีย์ของรุ่นนี้มันจะมีความคอมแพคมากกว่ารุ่นเก่าถึงแม้ว่าสเปคมันจะบอกว่าเป็นรุ่นเดียวกันแต่ผมรู้สึกว่าคีย์มันจะมีความแน่นกว่าตัว Numa Compact 2 นิดนึงครับผมต่อมาเรามาดูเรื่องเสียงกันนะครับก็สำหรับ Numa Compact SE นะครับเราจะมีเสียงใหม่ประมาณ60เสียงจากรุ่นเก่านะครับโดยที่เสียงจากเครื่องเนี่ยเราจะมีทั้งหมด148เสียงครับโดยมีเสียงอะคูสติกเปียโน12เสียงอิเล็กทริกเปียโน12เสียงเสียงคีย์บอร์ดอีก12เสียงเสียงเบสและกีตาร์อีก16เสียงเสียงออร์แกนอีก24เสียงซินธิไซเซอร์อีก40เสียงออร์เคสตราอีก16เสียงแล้วก็เสียงในแคตตากรีอื่นๆอีก16เสียงนะครับนอกจาก148เสียงที่เครื่องมีให้แล้วเนี่ยเรายังสามารถดาวน์โหลดเสียงเพิ่มจากทางเว็บไซต์ได้ครับใน148เสียงนะครับก็จะถูกแยกออกมาเป็น4โมดูลครับได้แก่เปียโนซินออร์แกนและอิเล็กทริกนะครับในส่วนของ Acoustic Engine นะครับเขาก็ได้ทำมาใหม่โดยการอัดเสียงคุณภาพสูงหรือ High Resolution นะครับต่อมาเนี่ยเขาก็มีเสียงเปียโนเสียงใหม่ด้วยครับทีนี้ในสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปรับ String Resonance และ Duplex Resonance ได้ครับอีกทั้งเรายังสามารถที่จะปรับ Damper Noise หรือว่าเสียงเหยียบ Pedal ครับ Hammer Noise ด้วยก็คือเสียงของหัวค้อนเวลาเรายกนิ้วออกเราสามารถที่จะปรับเพิ่มหรือลดได้ในเซตติ้งครับการที่เราปรับ4ค่านี้ได้เนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะเลือกให้เสียงเปียโนเราเนี่ยมันทำงานได้หลายบริบทมากขึ้นตัวอย่างเช่นเวลาเล่นเพลงคลาสสิกเนี่ยเราจะต้องการที่จะได้ยินเสียง pedal คือเสียง damper noise นะครับหรือว่าเสียง resonance ของ string ที่มันเป็นการ create จาก overtone ของเปียโนจริงเนี่ยอาจจะต้องการเยอะแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยบางทีในการที่เราเล่นเพลงป๊อปเนี่ยเราจะไม่ได้ต้องการที่จะได้ยินเสียง pedal ซึ่งการปรับค่าเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะ fit in ในสไตล์ดนตรีได้หลากหลายอย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับต่อมาอีกเรื่องนึงที่เพิ่มมาคือเพิ่มจำนวน polyphony ครับเราเพิ่มจากรุ่นเก่าที่มี128 polyphony เป็น200 polyphony ครับเดี๋ยวจะมาลองทีละ engine ให้ฟังนะครับว่าเสียงเป็นอย่างไรครับ
ต่อมานะครับเรามาดูแคตตากรีถัดมาครับคือแคตตากรี E Piano นะครับก็จะขับเคลื่อนด้วย Electric Engine นะครับ
แคตตากรีถัดไปนะครับเป็นแคตตากรีออร์แกนนะครับซึ่งอันนี้ก็จะขับเคลื่อนด้วยออร์แกนเอนจินนะครับลองมาฟังเสียงกันครับความพิเศษในส่วนของออร์แกนนะครับอย่างแรกเลยแน่นอนที่สุดคือเราสามารถที่จะปรับดอบาร์ได้นะครับดอบาร์เนี่ยก็จะเป็นการปรับโอเวอร์โทนของเสียงนะครับซึ่งเราสามารถทำได้อย่างนี้ครับสมมติเราเล่นมาเสียงหนึ่งเราสามารถที่จะดึง
นอกจากการปรับดอ bar นะครับในรุ่นใหม่เนี่ยเรามีการคอนโทรลเพิ่มขึ้นตรงนี้ครับคือเราสามารถที่จะปรับเอฟเฟกต์สำหรับออร์แกนแยกจากเอฟเฟกต์ที่เป็นเอฟเฟกต์แผงรวมได้ครับแล้วก็สามารถปรับคอรัสหรือปรับวิบราโตได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกหัวเสียงเพอร์คัชชันของออร์แกนได้ครับเช่นแล้วก็มีดีเคย์นะครับอันนี้แบบไม่มีเอฟเฟกต์นะครับอันนี้แบบใส่คอรัสอันนี้แบบใส่วิบราโตอันนี้วิบราโตแบบที่2ครับเราจะเห็นว่าด้วยการคอนโทรลตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะปรับเสียงออร์แกนเราให้เข้ากับบริบทหลายๆสไตล์ได้ครับแคตตากรีถัดไปนะครับก็คือ Synthesizer นะครับก็ในส่วนของแคตตากรีนี้เนี่ยก็จะขับเคลื่อนด้วย Synth Engine นะครับใน Synth นะครับแน่นอนเราก็จะมี Synth ที่อยู่ในแคตตากรีลักษณะบริบทที่เอาไว้ใช้เป็นแพดหรือว่าในบริบทที่ใช้ในการโซโล่เป็นเสียงซินลีดนะครับซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยมันก็จะมีซินลีดที่เป็นลักษณะเหมือนแบบเสียงสำเร็จรูปแล้วก็เป็นเสียงที่มาจากออสซิเลเตอร์ครับต่อมาเราจะมาลองเสียงซินธิไซเซอร์ที่เป็นเสียงสำหรับลีดนะครับถ้าเล่นเปล่าๆมันอาจจะเหงาไปนิดนึงก็เลยเดี๋ยวจะอัดไลน์เบสแล้วก็ไลน์เอทิกไปโดยเดี๋ยวจะโซโล่ออนท็อปนะครับ
ในส่วนของเสียงซินนะครับก็จะมีคอนโทรลพิเศษเหมือนกับเสียงออร์แกนเลยครับแต่ก่อนจะมาตรงนี้เนี่ยอย่างแรกเลยคือฟังก์ชัน after touch นะครับถ้าเรากดปกติเนี่ยมันก็จะเป็นเสียงปกติแต่ถ้าเกิดเรากดลึกลงไปอีกจนเจอ after touch เนี่ยเราจะเจอว่ามันเกิดการวิบราโตซึ่งเราสามารถที่จะปรับ setting ได้ครับว่าให้ after touch มันทำหน้าที่อะไรนอกจากนั้นตรงนี้เนี่ยในคอนโทรลที่เป็นส่วนของซินนะครับก็คือใช้คอนโทรลส่วนเดียวกันแต่จะเป็น text สีส้มครับซึ่งเราสามารถที่จะปรับ cut off และ resonance ได้ครับนอกจากนั้นสามารถปรับ attack ปรับ decay ปรับ releaseได้ครับแล้วก็สามารถที่จะปรับ LFO ปรับ amplitude ได้ครับนอกจากในส่วนของที่เป็น draw bar นะครับเรายังสามารถที่จะปรับ portamento นะครับซึ่ง portamento ก็คือสมมุติว่าเราเปิดไว้หนึ่งเราจะได้ยินว่าเสียงของโน้ตมันเชื่อมกันซึ่งเราสามารถที่จะปรับสปีดได้ครับให้มันช้าลงหรือแล้วก็แน่นอนครับคือเราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเป็นโมโนคือเล่นได้ทีละโน้ตหรือว่าเป็นโพลีโฟนีเล่นได้หลายโน้ตพร้อมกันทีนี้ในส่วนของ portamento เราก็สามารถที่จะปรับให้มันเป็น staccato หรือ legato ได้ด้วยครับเพราะฉะนั้นด้วยการคอนโทรลเหล่านี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับแต่งเสียงซินให้มันฟิตได้กับหลายสไตล์ครับนอกจากนั้นยังไม่ได้รวมกับแผงเอฟเฟกต์ที่เรามีในด้านขวาด้วยครับมาที่แคตตากรีต่อไปคือแคตตากรีออร์เคสตรานะครับ
ในแคตตากรีสุดท้ายนะครับคือแคตตากรี other นะครับหรือว่าเป็นเสียงอื่นๆนะครับนอกจากกลองเนี่ยเราก็ยังมี percussion ที่เป็น world music percussion นะครับนอกจากนี้เราอาจจะยังมีเสียงเครื่องดนตรีพื้นบ้านต่างๆตอนนี้เราก็ได้เดโมเสียงให้ฟังครบแล้วครับเรามาดูในส่วนต่อไปนะครับก็คือจะมีส่วนของเอฟเฟกต์นะครับซึ่งในเครื่องนี้เนี่ยเราจะสามารถใส่เอฟเฟกต์ได้หลายส่วนนะครับเรามีเอฟเฟกต์ A เอฟเฟกต์ B นอกจากนั้นเรายังมีรีเวิร์บด้วยครับที่ในส่วนของเอฟเฟกต์เนี่ยเราก็สามารถที่จะแบ่งได้ว่าจะให้มันทริกเกอร์กับในส่วนของ lower หรือ upper หรือว่าง่ายๆคือในเสียงที่1หรือเสียงที่2ที่มันกำลังซ้อนกันอยู่ครับโอเคเราลองมาฟังกันครับอันนี้คือเสียง EP Mark 1แบบเปล่าๆครับเราลองมาใส่คอรัสนิดนึงกันนะครับแล้วก็ใส่คอรัสเราสามารถที่จะปรับปริมาณนี้คือเปิดปานกลางเปิดมากกว่านี้มันมีแฟรงเจอร์มีเฟรเซอร์นะครับลองฟังเสียงเฟรเซอร์นะครับโอเคนอกจากนี้สมมุติว่าเราอาจจะสามารถเปิดคอรัสทิ้งไว้นิดนึงแล้วเราเพิ่มเอฟเฟกต์ที่เป็นเอฟเฟกต์ B นะครับเราจะใส่ Tremolo ปนไปด้วยครับหรือเรายังสามารถที่จะปรับขนาดของ Reverb สมมุติเราเปิด Reverb ให้มันมากขึ้นอีกแล้วก็อีกอันนึงที่ส่วนตัวผมจะชอบมากและสะดวกมากคือมันสามารถที่จะปรับ EQ นะครับปรับย่านเบสและย่านแหลมได้ซึ่งฟังก์ชันนี้ผมว่ามันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากในแง่เวลาเราเล่นสดแล้วบางทีเราต้องการที่จะปรับ EQ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องบอกซาวด์อย่างเดียวเราอาจจะสามารถปรับจากเครื่องเราได้คร่าวๆครับอย่างเช่นอันนี้เราลองลดเสียงเบสอันนี้คือปกตินะลดเสียงเบสลงแม้กระทั่ง Boost High หรือ Cut High เราก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันครับโอเคต่อมานะครับในส่วนของ Effect 2 ก็จะทำงานเหมือน Effect 1 เลยครับคือเราสามารถที่จะเลือก Lower หรือ Upper นะครับแล้วก็เราสามารถที่จะเลือก Rotary Tremolo Pan Tremolo หรือ Delay ได้ครับอันนี้เป็นเสียง EP Mark 1 กับ Tremolo นะครับอันนี้เป็น Delay ครับซึ่งเราสามารถที่จะทำงานโดยการเปิดทั้ง Effect A และ Effect B พร้อมกันได้อย่างเช่นอันนี้ผมจะลองเปิด Phaser นะครับเปิดไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ผสมกับ Delay ครับในส่วนของ Reverb นะครับเราก็จะมี Reverb 4 ชนิดนะครับมี Room มี Hall มี Plate แล้วก็มี Spring Reverb นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะสนุกเวลาเรามา apply กับเสียง Acoustic Piano นะครับนี่ผมจะลองใช้เอฟเฟกต์ชนิด Reverb Hall นะครับอันนี้เปิดในปริมาณไม่เยอะครับลองเพิ่มนะครับอันนี้เป็น Reverb Hall แต่เปิดมากขึ้นครับซึ่งเรา
เราก็จะสามารถปรับแต่งได้ตามลักษณะแล้วแต่สไตล์ของเพลงเลยครับผมต่อมาผมจะพูดถึงวิธีการใช้พื้นฐานนะครับในเรื่องของการเลือกเสียงการทำเลเยอร์และการทำสปริตนะครับหรือการแบ่งคีย์นะครับซึ่งในเครื่องนี้เนี่ยมันซิมเปิลมากคือเราจะเห็นว่ามันจะมีเสียงอยู่2เสียงในหน้าจอนะครับจะถูกแบ่งเป็นเสียงที่อยู่ในพาร์ทของ lower ในฝั่งซ้ายและ upper ในฝั่งขวานะครับซึ่งวิธีการมันซิมเปิลมากสมมุติเราต้องการที่จะเอาเสียงฝั่งขวาหรือเสียงเจอร์มันแกนนะครับให้เรากดให้ไฟมันขึ้นนะครับถ้าเราต้องการเสียงฝั่งซ้ายเป็นสตริง3ให้กดให้ไฟขึ้นด้านซ้ายครับซึ่งเราสามารถที่จะเปลี่ยนเสียงโดยการกดตรงซาวด์แบงค์นะครับแล้วก็กดแล้วก็เปลี่ยนได้เป็นอาจจะสามารถเปลี่ยนเป็นเสียงแพดหรือบางครั้งเราอาจจะต้องการให้เสียงแพดมาพร้อมกับเสียงของเจอร์มันแกนหรือเรียกว่าเป็นการทำเลเยอร์ครับเราก็กดให้ไฟติดทั้ง2อันครับพอเราจะซ้อนกัน2เสียงเนี่ยเราจะต้องการที่จะปรับบาลานซ์ให้บางอันดังขึ้นหรือเบาลงเราสามารถที่จะทำได้โดยการเลือกให้ไฟมันขึ้นนะสมมุติตอนนี้ผมอยากจะปรับให้เสียงแพดมันเบาลงเราก็กดด้านซ้ายแล้วเราก็หมุนหนอบอันนี้นะครับเราจะเห็นว่าตัว V หรือวอลลุ่มมันจะน้อยลงอันนี้ผมลองเปิดให้เสียงแพดเบาลงครับอันนี้เพิ่มเสียงแพดครับอันนี้ลดเสียงแพดนอกจากการเลเยอร์นะครับเหมือนที่ผมบอกไปตอนต้นคือเราสามารถที่จะแบ่งคีย์ให้ฝั่งซ้ายเป็นเสียงหนึ่งและฝั่งขวาเป็นเสียงหนึ่งได้ครับฟังก์ชันนี้เราเรียกว่า split ครับจะอยู่ตรงปุ่มนี้ครับพอเป็น split เนี่ยส่วนมากที่ผมชอบทำหรือว่าหลายๆคนนิยมทำคือเราจะแบ่งให้ด้านล่างเป็นเสียงเบสนะครับอันนี้เราก็เลือกที่เป็น lower นะครับแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นเสียง electric bass นะครับแล้วก็เพิ่ม volume นะครับที่เราก็สามารถที่จะเล่นเสียงเบสกับเสียงเปียโนพร้อมกันได้ซึ่งฟังก์ชันการสปริตเนี่ยผมมักจะใช้บ่อยมากเวลาไปเล่นดนตรีในกรณีที่เรามีมือกลองเรามีนักร้องแต่เราไม่มีมือเบสนะครับฟังก์ชันนี้ก็จะทำให้เราสามารถทำหน้าที่2หน้าที่พร้อมกันในวงได้ครับจากที่ผมอธิบายเรื่องวิธีการปรับเสียงนะครับเรายังสามารถที่จะเซฟเสียงที่เราปรับไปแล้วเนี่ยไว้ในเครื่องได้ถึง120แบบครับเพื่อให้เราสามารถเรียกใช้งานได้แบบทันทีครับก็จากที่ผมรีวิวมาทั้งหมดนะครับเจ้า Numa Compact X SE และ Numa Compact SE นะครับผมก็มองว่าเป็นคีย์บอร์ดที่อเนกประสงค์แล้วกันครับเพราะว่าด้วยความที่มันมี88คีย์แล้วมันเป็นเซมิเวทเนี่ยมันอาจจะสามารถเป็นได้ทั้งในฟังก์ชันแบบเป็นสเตจเปียโนหรือบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นซินธิไซเซอร์ก็ได้เพราะว่าด้วยแบบฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะปรับได้มากระดับหนึ่งนะครับจึงทำให้สามารถเป็นได้ทั้งแบบสเตจเปียโนและเป็นได้ทั้งซินธิไซเซอร์ในตัวเดียวได้สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นสเตจเปียโนที่ portable หรือว่าขนย้ายได้ง่ายด้วยน้ำหนักที่มันมีแค่7 กิโลกรัมนะครับสามารถซ้อมได้สามารถที่จะนำไปแสดงได้ครับทีนี้ผมจะลองปรับแต่งเสียงเล่นๆในแบบสไตล์ของผมให้ดูกันนะครับ